ทุกคนรู้หรือเปล่าว่าแมวสามารถหมุนหูของพวกมันได้ถึง180องศาหูแมวแต่ละข้างมีกล้ามเนื้อ32มัดที่ช่วยให้หมุนหูได้รอบทิศทางการหมุนหูช่วยให้แมวสามารถล่าเหยื่อได้อย่างแม่นยำนอกจากนี้หูของแมวยังช่วยในการสื่อสารกับแมวตัวอื่นและมนุษย์เมื่อแมวรู้สึกตื่นตัวหูของมันจะหมุนไปรอบๆเพื่อจับทุกเสียงลองสังเกตที่แมวของคุณสิว่ามันทำอย่างนั้นได้ไหมหูแมวเป็นสิ่งมหัศจรรย์จริงๆฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดข้อมูลเด็ดๆแบบนี้